สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอออลลินนะครับรายการที่จะเสริมสร้างสุขภาพโป๊กเกอร์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับรายการเราก็จะพาคุณเจาะลึกกลยุทธ์นะครับในการสู้โรคร้ายในเกมโป๊กเกอร์เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยย่อมมีลีกหรือว่า weakness ในการเล่นของตัวเองอยู่แล้วและรายการของเรานะฮะก็จะมาจุดแบบจดจ้องแผลเหล่านั้นรักษามันให้คุณกลายเป็น solid player ให้คุณกลายเป็นผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ดีมากขึ้นแล้ววันนี้ก็เป็นตอนพิเศษที่หลายคนรอคอยครับเพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงแฮนด์โป๊กเกอร์ในระดับ high stakes และเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและก็ท้าทายวันนี้เรามีระดับอาจารย์หมอมานะฮะ ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นนายแพทย์ปกติ ต้องบอกว่าเราคือแทนที่จะเอามาวิเคราะห์วันนี้เราเป็นเหมือนแค่แบบหมอเปิดคลินิก ใช่ แค่เราต้องเชิญระดับอาจารย์หมอ ถูกต้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่ปุณณพูนศรีครับผมรู้จักกันในวงการว่าคุณสิริปุณโญไปบวชมาไปชื่อทางธรรมไปชื่อทางธรรมนะฮะวันนี้พี่ปุณณก็มีโอกาสได้มาเป็นอาจารย์หมอให้กับเรารู้สึกไงบ้างพี่ปุณณ แต่นิดนึงเพราะปกติยังไม่ค่อยแบบได้รีวิวแฮนด์เยอะนะแล้วก็ที่ต้องรีวิวสดด้วยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพยายามทำให้เต็มที่ครับจริงๆเลยแฮนด์ที่จะพูดนี่ผมจะพูดถึงทั้ง thought process ด้วยแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าจริงๆควรที่จะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันถูกหรือผิด 100% แต่แค่อยากลองให้ input เอาง่ายๆเลยนะครับว่าพี่บุญนัทถูกครับ ถูกไปเลย ถูกครับผม ถูกต้องติ้งนิงแต่วันนี้เนี่ยเราก็หยิบยกแฮนด์หลายๆแฮนด์ซึ่งพี่ปุณณก็เป็นเจ้าของแฮนด์เป็นคนเล่นเองนะครับเรามาวิเคราะห์กันทุกๆสเต็ปเลยว่าจะเป็น pre flop flop turn river พูดถึง thought process ต่างๆเอาง่ายๆว่าอยากจะรู้ว่าไอเดียแต่ละแฮนด์นั้นยังไงแล้วก็ว่าจุดนั้นทำไมถึงเล่นแบบนี้ใช่จริงแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่แฮนด์พี่ปุณณอยากรู้ว่าแน่นอนว่าทุกๆคนต่างก็เริ่มเล่นมาจาก low stake ก่อนพี่ปุณณก็น่าจะเริ่มต้นมาจาก low stake เมื่ออาจจะใส่มาหลายปีที่แล้วทีนี้ความแตกต่างระหว่างตอนที่สมัยพี่ปุณณเนี่ยเล่นทัวร์นาเมนต์แบบbuy in สัก range แบบ$500 $1,000กับตอนเนี้ยที่พี่ปุณณข้ามไปเป็นโอ้โหหลักหมื่นหลักแสนมันแตกต่างกันเยอะไหมคือจริงๆเหมือนผมไม่ได้เล่นวอลลุ่มเยอะในโลเซตเพราะจริงๆแบบมันเหมือนมีโควิดเข้ามาก่อนแต่พอช่วงระหว่างโควิดเราฝึกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไปเวกัสรอบแรกก็คือเล่นใหญ่สุดก็$10,000ก็คือเมนอีเวนต์นี่แหละแต่บังเอิญตอนที่เล่นเมนแล้วมันเหมือนได้เดย์5อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมีไฟที่แบบอยากที่จะคอนทินิวที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยหาวิธีที่แบบเราฝึกมากขึ้นหาแบบเหมือนคนที่อาจจะมาถือพีซช่วงแรกๆในทุกๆรายการที่เกิน$10,000อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจริงๆก่อนนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็จะเป็นในพวก APT ในเอเชียนี่แหละคือแบบบางประเทศที่เราไปก็คือเหมือนมีจุดประสงค์อื่นคือเหมือนไปหาเพื่อนไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วมันมีโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์แล้วก็ลงสักประมาณแบบพวกมินิเวนต์นะ1,000 กว่าเหรียญอะไรเงี้ยครับก็เหมือนฝึกมาเลยแต่ว่าผมโชคดีที่เหมือนแบบผมพอมีพื้นหาโป๊กเกอร์จากต่างประเทศอยู่แล้วมันก็เลยพอ transition มาเล่นพวกทัวร์นาเมนต์ที่มันเป็นแบบ shorter stack อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเรียนรู้ได้ค่อนข้างไวจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องจริงๆ fundamentals อาจจะคล้ายๆกันแต่มันต่างแต่จริงๆมันเป็นแบบมันต่างเยอะมากนะแต่ละ stack depth อะไรเงี้ยผมก็เหมือนค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยจริงๆพอเล่นเมื่อกี้ถามว่าความแตกต่างใช่ไหมครับคือมันเป็นการที่เราคือผมว่าทั้ง2 level เนี่ยมันเราเล่นทั้ง baseline strategy คือตามที่เราคิดว่ามันควรที่จะเป็น theory wise แต่ว่าในเชิงของ exploit มันไม่ใช่ว่าเราเล่น low stake เราจะexploit จ๋าแต่เราเล่นกับ high stake แล้วเราแบบจะเล่นตาม theory 100% จริงๆไม่ใช่เพราะจริงๆใน high stake คนเขาก็เล่น exploit เหมือนกันเราต้องค่อนข้าง aware ว่าเขา perceive ว่าเรามีศักยภาพประมาณไหนเราน่าจะเทคคือมันเป็นเหมือนแบบการกึนเฉินกึนน่ะใช่ไหมมันเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่ามันคนละ exploit ดีกว่าผมว่าเอาง่ายๆว่าเราอาจจะดูว่าเราเจอกับใครเจอกับใครด้วยใช่แล้วก็คือแบบจริงๆคำว่า exploit มันอาจจะไม่ได้แปลว่าต้องbluff hand ไหนเกย์ไซส์ไหนมันบางทีอาจจะเป็นการที่เราเหมาะมากขึ้นในสปอร์ตเป็นการที่เราแบบเหมือนเล่นไทยขึ้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น exploit เหมือนกันเป็น exploit เหมือนกันแล้วการที่เรา overflow ให้กับเขาคิดว่าเขา under bluff อะไรประมาณนี้อะไรเป็นเหมือน leveling war เหมือนกันนะกับการเล่น high stake นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกแฮนด์ของพี่ปุณณัทกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่แฮนด์แรกดีกว่านะครับก็มาจาก Triton Poker Super High Roller Series X กับ WSOP Paradise ที่บาฮามัสหันแก้วน้ำให้หน่อยขายของหน่อยขายของหน่อยหันแก้วน้ำแก้ววันนี้มาอยู่กับพี่ปุณณัทได้กินเราแจกแก้วนี้เลยไหมมาดูกันครับแฮนด์แรกของเราก็สเตจเนี่ยถือว่าเป็นต้นๆไหมที่ปุณณัทอันนี้เดวันอยู่เดวันตอนนี้ก็คือว่าฝั่งโปรเล่นกับโปรฝั่งinvite เขาเรียก invitee รอบนี้ invitee ก็จะเป็นพวก business bar บ้างพวกคนที่ไม่ใช่เป็น pro tournament อาจจะเป็นคนที่เล่นแบบ
โป๊กเกอร์แบบฟอร์แมตอื่นอาจจะเก่งเพียโลเก่งแบบมิกซ์เกมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเล่นเขาก็ให้เหมือนอยู่ในฝั่งอินไวทีหมดอะไรเงี้ยแสดงว่าวัน day 1เนี่ยเขาจะแบ่ง invitee เล่นกันเองแล้วก็ pro เล่นกันเองใช่ครับก่อนจะไปแฮนด์ผมว่ามีหลายคนอยากรู้ว่าส่วนมากแล้วพี่โบนัสจะใส่แมสทุกการแข่งขันอยู่แล้วอันนี้คือเพื่อเหตุผลอะไรครับเท่ไงเท่ไปทางเท่น่ารักนี่ดูดิแบลเนี่ยมาร์ทแบลป่ะเพราะพี่แบบจะสีดำดูดีกว่าตีขาแบลเทลหรือว่าต้องการแค่มันชินหรือยังไงพี่คือผมชินมากกว่าคือจริงๆตอนแรกที่ผมไปเวกัสที่เล่าให้ฟังที่ไปเล่นเมนช่วงแรกตอนนั้นเขามีกฎจริงๆนี่เพลย์ไปแล้วครับเพราะจริงๆเขามีกฎแบบมันต้องใส่ตาม health precaution คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คุ้นแล้วเราก็รู้สึกให้มันใส่แล้วเราแบบอึดอัดแล้วป่ะพี่แต่พอใส่ไปสมัครให้เรารู้สึกว่า comfortable ขึ้นนะก็คือมันไม่ใช่เรื่องแค่สุขภาพแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนแบบมันไม่ได้ high tail 100%แต่ว่าเหมือนแบบเราต้องแค่พะวงน้อยลงคือจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่เล่นโป๊กเกอร์มานานคือไอ้พวก micro expression พี่อาจจะน้อยกว่าคนปกติครับแต่ว่าจริงๆแค่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเนี้ยมันก็ทำให้พี่คิดเรื่องอื่นได้มันก็ relax ขึ้นใช่ relax ขึ้นโอเคแค่นี้ก็ชิดวิกแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์ลงแล้วไงใช่เท่นะต้องเป็นแมสดำก็ทำไมรอดด้วยแมสขาวพี่ไม่น้ำหมดเขาเลิกทำแล้วอันนี้พี่ก็เลยเก็บพวกแมสดำไว้เป็น limited edition อันนี้พี่ควรบอกไหมพี่ดูให้เลยยังไม่บอกดีกว่าอันนี้เป็น mystery hand นะครับทุกคนก็คือเป็นชิดวิกนี่ก็เป็นหนึ่งในไอดอลพี่เลยนะใช่เป็นแบบว่าเป็นหนึ่งใน the best of the best คือพี่โตมาที่อังกฤษด้วยอ่ะตอนนั้นเมื่อก่อนในอังกฤษพี่ก็เห็นชิดวิกตั้งแต่เขาเริ่มเล่นทัวร์ใหม่ๆแต่เราก็รู้สึกให้คนนี้เก่งตอนนั้นแล้วก็พอเขาเริ่มเล่นพวกไฮสเต็กใหม่เราก็เริ่มเชียร์เพราะเมื่อก่อนพวกชิดวิกพวกบอนโมพวกไอพวกฟีดอร์นี่จะดังก่อนนะแล้วเขาเหมือนแบบเป็นเจน2ที่เขาจะมาพร้อมคูณอะไรเนี่ยแล้วพี่คุณนัทจะไว้หนวดตามไอดอลเมื่อไหร่ฮะผมให้หนวดไม่เคยลองแล้วแต่ผมอย่าไปร้านเหมือนเขานะชิดวิกอ่ะใช่ดีแล้วผมขึ้นมานิดนึงเอางี้ขอพูดถึง strategy P4 ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า dealer versus cut off อ่ะยิ่งเป็น cut off แบบชิดวิกอ่ะพี่อาจจะต้องมี tribet เยอะแต่ว่าคือใช่แต่ว่าจริงๆเราเล่นตอนเนี้ยมันค่อนข้างดีมากนะแต่ดูจริงเรามีเกิน100กว่าบิ๊กไลน์หมดมันทำให้คอนฟลิกต์เนี่ยเราก็เล่น3เบสเยอะใช่เพราะออฟโพซิชันเขาไม่ได้โฟไปเยอะแต่เรามีด้วยความที่มันมีแอนตี้ด้วยเราดีสแต็กด้วยแล้วเรามีโพซิชันด้วยเพราะเราไม่มีคนสควีซไฮน์ที่จะมีอินโพซิชันใส่เราเนี่ยเราสามารถแฟลตแฮนด์ได้เยอะเพราะว่าเอาท์โพซิชันเขาต้องเล่นค่อนข้างที่จะพาสซีฟมากในบางฟอร์มถูกไหมเพราะว่ามันเฟสโชในการที่เขาจะall in ไม่ว่าจะ flop turn หรือ river มันต้องสูงมากๆสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอยู่ 40-50 วิกฤตบางทีท็อปแพร์เงี้ยหรือว่า flush draw king high เงี้ยก็ยังได้เวลาอยู่แบบอันนี้ประมาณ120-150ต้องเป็นนัทเทสเหมือนกันนะใช่มากกว่าดังนั้นผมว่า position มันค่อนข้างสำคัญมากมันเลยทำให้จริงๆ in position สามารถ flush ได้เยอะกว่าแต่ out of position แบบจาก small blind อย่างเงี้ยถ้าเกิดมี opportunity to squeeze มันอาจจะ squeeze เยอะกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะโฟร์เบสอยู่อารมณ์อยู่เอควิตี้ได้ไงถ้าเกิดว่าอยู่ชาร์โลมากบางทีอยู่ตีเบสจาก small blind เนี่ยเจอชาร์ปใส่มั่งคอไม่ได้บางไพ่อะไรคือพี่จะสื่อว่าโอเคเอาง่ายๆนะมีตำแหน่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะแฟลตเยอะกว่าถ้าเอาไปที่อาจจะสวีเบตเยอะกว่าแล้วอยากจะรู้ว่าเรนตรงนี้ที่พี่พนัทจะแฟลตตรงนี้นี่100บิ๊กไบแถวๆ100กว่าบิ๊กไบนี่จริงๆมันจะเป็นไพ่ที่เหมือนแบบพวกแบบบิ๊กพอตของเขาก็จะเป็นพวกไพ่ซูเทดคอนเนคเตอร์พวกแบบซูเทดเอเซสอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้มันจะมิกซ์หมดครับว่ามิกซ์คือโป๊กเกอร์มันเป็นเกมของฟรีเควนซีที่อยู่ไม่ควรมีแฮนด์เนี้ยแฮนด์เดียวแล้วก็ทำเหมือนกันทุกครั้งดังนั้นในซูเทดเอสไม่ว่าจะเป็นแบบพวก A2 ถึง A10 ถึง A ทุกอย่างมันต้องแบบเหมือนมีทั้งสวีเบตด้วยมีทั้งคอด้วยไม่มีหมอบนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไพ่ที่จะแฟลตเยอะก็เป็นพวกคู่อย่างเงี้ยครับคู่แล้วก็เซตมายน์แล้วก็อาจจะเป็นพวกไพ่ใหญ่2ใบออฟสูตรบ้างก็ตามเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาที่เราชาร์โลกว่าเราอยากจะตรีเบตโพลาร์ใช่ไหมคือไพ่ที่เป็นฝรั่ง2ตัว A แจ็ค A10 เราอาจจะ prefer ที่จะตรีเบตออฟสูตรคอมโบแล้วก็ call สูตรคอมโบเวลามันดีมากมันแอบสลับกันก็คือว่ามันเป็น neutralize effect ก็คือว่าไพ่ออฟสูตรบางทีที่มันเมดกูท็อปแพสถ้าเกิดว่า position มันเลทก็ยังควรคอดีเพราะว่าพอร์ตออฟนะแต่ว่าไม่ควรตีแบบทุกครั้งเพราะเวลาที่มันดีแบบ out of position ก็สามารถพิวได้เยอะเหมือนกันเวลาเขาพิวเราอยากได้ไพ่ที่เรามั่งทำ flush ได้อะถูกไหมเวลาดีมากมันอยู่ที่แบบ equity ของ hand เราด้วยดังนั้นพวก ace jack a10 ซูแต่เวลา100กว่าบิ๊กอย่างเงี้ยสามารถที่จะตีแบบได้เยอะกว่าถ้าเกิด50บิ๊กเพราะว่ามี stack ให้ play for stack ได้เยอะกว่าแล้วเราสามารถ cooler เป็น flush over flush ใช่ไหมยิ่งสมมุติว่าเรามี a jack a10 ดอกจิกใช่ไหมหรือว่าแบบเป็นนัดซูอะไรก็ตามเรา3 bet
button against cut off หรือ hijack เนี่ยด้วยความที่เราดีฟเขาก็สามารถคอไพ่ซูทได้เยอะขึ้นเหมือนกันพวก18ซูท87ซูทอาจจะคอไม่ได้ถ้าเกิดเรามี40ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพอเรามี100เนี่ยเขาคุ้มมันก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่เราสามารถ flush over flush ได้ เป็น vice versa ใช่เป็น vice versa vice versa เวลาดิฟแสบมันเลยน่าสนใจเพราะมันคราวนี้เรนจ์มันค่อนข้างกว้างขึ้นแล้วมัน mixture ของ hand ผมมันถึงบอกไงว่าไม่ควรทำอย่างเดียวทุกครั้งถูกไหม ครับ เป็นเรื่องของ mixed เรา frequency ไปที่ flop ก่อนไหม ทีนี้ เมื่อกี้มัน flop มาแล้ว flop เขา flop ก็คือ เช็ค เมื่อกี้ เช็ค flop กันหมด check around flop check แต่ผม around ว่าจริงๆ strategy ในของ Chidwick ในบอร์ดนี้นะตามหลักการผมว่าถึงแม้มีผมข้างหลังน่าจะเป็น เขาต้อง seabed หรอ น่าจะเป็นค่อนข้างบ่อยใช่ คือมันจะมีบางสปอตถ้าเกิดว่ามันเป็น three way ถึงเงี้ยแล้วเป็น king jack 5คนที่โอเปิดอาจจะเช็คค่อนข้างเยอะ ครับ แต่พอมันเป็นค่อนข้างที่จะ deep มากแล้วก็ผมฟลักข้างหลัง พอเขาเช็คผมรู้สึกว่าเขาไม่น่าที่จะ มี strong hand ละ มี strong hand มากแล้วก็ผมว่าจริงๆเทิร์นนี้มันเป็นเทิร์นที่เขาสามารถเบทไพ่แบบพวก Queen Jack ได้ไปสามแบบเช็ค ครับ เบทเพื่อที่จะเช็คกับริเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะชาร์จฟลักดรอนานเอ็กซ์พาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนเทิร์นนี้ผมกำลังคิดว่าไพ่อะไรที่ผมเช็คแบ็กฟลอปแล้วอยากที่จะ reopen turn ก็คือว่าคือฟลอปไม่ได้เบทแต่เทิร์นจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะจริงๆมันเปลี่ยนแค่เทิร์นหลักๆนะ3แฮนด์แหละแจ็ค9ซูทซึ่งผมตีเบทบางทีพรีฟลอปใช่ไหม ครับ พ็อกเก็ต9กับ กับ Queen Queen 10ซึ่ง Queen 10ฟลอปผมก็จะมีแล้วบางทีก็เบทบางทีก็เช็คใช่ Yeah ผม prefer จะเบทถ้าเกิดว่าผมมี Queen 10โพดำเพราะว่ามันทำให้ถ้าเกิดเทิร์นเป็นโพดำผมสามารถ barrel ง่ายกว่า ถ้าเกิดผมมี Queen 10ดอกจิก Queen 10ลำตัดอย่างเงี้ยอาจจะเช็คฟลอป เพื่อ มาก realize ใช่คู่9 obviously ผมมีเพียวแล้วก็แจ็ค9ก็น่าจะมีเพียวยกเว้นแจ็ค9หัวใจแจ็คหัวใจน่าจะเบทฟลอปถูกไหม ครับ คราวนี้ผมก็ต้องคิดว่า bluff ผมน่าจะ construct ด้วยไพ่อะไรบ้าง ผมคิดว่าจริงๆ flop เนี้ยเป็นไพ่ที่ผมสามารถ take flush draw ได้ค่อน Yeah ข้างเยอะนะ ใช่ ซึ่งผมก็คิดว่าไพ่ที่จะดีที่จะ bluff turn ตรงนี้อาจจะเป็น19หัวใจอาจจะทำให้คู่แจ็คหมอบ S แจ็คอาจจะหมอบเพราะผมเลยเลือก polarize sizing เพราะผมคิดว่า turn อ่ะผมว่า minimum value hand ที่ผมจะ break ที่ผมจะ bet turn คือ king 10ใช้ back flop แล้วก็ bet turn ครับ อันนี้คือ weakest hand หลังจากนั้นมันจะเป็นพวก two pair plus หมดผมก็เลยเลือกไซส์ใหญ่แล้วคือ bluff มันก็จะเป็นไพ่ที่แบบอาจจะเป็นแบบ 9x of hearts อาจจะแบบเป็นพวกแบบ18หัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นบางนัด flush draw ที่บางทีเราเช็ค back flop แล้วเธอเราอยากให้พวกคู่10คู่แหม่มันจะเริ่มหมอบเราเบ็ดน้อยพวกใครพวกนี้ไม่ค่อยจะหมอบถูกไหมครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าคอมโบผมค่อนข้าง interesting เพราะin game ผมรู้สึกว่ามัน match value combo ผมก็คือว่าผมคิดว่านอกจากที่ผมพูดว่า18หัวใจ19หัวใจหรือว่าจริงๆเราอาจจะ bluff 19แบบไม่ต้องหัวใจก็ได้นะเพื่อ bet turn แล้วก็ bluff river เลยเพื่อให้เขาหมอบจักอันนี้มันก็จะโหดไปนิดนึงเพราะบางทีแบบใช่ไหมเพราะจริงๆอ่ะมันถ้าเกิดว่าแต่ว่าไอ้สปอตเนี้ยมันอยู่ที่ว่าใครคอถ้าเกิด blind call อ่ะผมชอบ bluff 19เพราะมันบล็อกพวกจาก9 king 9โดยเฉพาะถ้าเกิด big blind ของเขาเพราะเขาสามารถมี offsuit ได้ small blind ไม่มีหรอก ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแบบ19หลามตัด แม้ว่าคอมโบเขาจะเยอะกว่าถ้าอยู่ที่บิ๊กไบ สมมติถ้าเกิดเรามี19หลามตัดอย่างเงี้ยสมมติได้เห็นไหม chance มันมี king 9หลามตัดถูกไหมถ้าเกิดผมมี19หลามตัดครับแล้วถ้าเกิด chance calls turn อ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า river มันไม่ใช่หัวใจอ่ะ19หลามตัดก็เป็น good candidate ที่จะ bluff เหมือนกันเพราะเขาอาจจะต้องหมอบแบบ jack x of hearts หรือว่าเขามีคิงควีนเขาเหนื่อยนะหรือว่าอาจจะต้องแบบแต่คิงควีนอาจจะคอเพลเพราะคิงควีนแต่ว่าแบบอาจจะแบบเขาอาจจะมีเอชแจ็คก็ได้อะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือการเบทเทิร์นพอเช็คฟลอปและเบทเทิร์นของพี่บุญนัทอินโพซิชันเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆไพ่ที่ better hand fold แล้วก็มันยังมีทั้ง value แล้วก็มีทั้ง bluff อยู่ในนั้น ใช่ ทีนี้ตอนที่ chance call แต่ว่าที่ผมจะพูดนิดนึงคือว่าถ้าเกิดว่า2คนนี้หมอบแต่ชิดบิดคออ่ะผมบริกผมอาจจะเช็คแบ็คริเวอร์เพราะคราวนี้มันมีโชว์ดาวเพราะชิดบิดอาจจะมีเอ็กซ์ครีนหัวใจครับแต่ว่าคนอื่น2คนไม่มีแค่นั้นเองแล้วแต่ว่าใครคอว่าเราบลัฟคอมโบนะ ทีนี้ที่เทิร์นเนี่ยพี่บุญนัทมีแต่ไซส์ที่จะเป็นpolarize อย่างเดียว ฟลอปเวลา motivate เราจะใช้ไซส์เล็กค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะเป็นการที่เราเบสเพื่อ protection บ้างเบสเพื่อ set up turn barrel barrel แต่ว่าเวลาเรา reopen turn โดยเฉพาะ turn ที่ค่อนข้างผมเรียกว่า dynamic แล้วกันเพราะว่า9อ่ะจริงคือ9โพดำจะ dynamic สุดเพราะ double flush draw ถูกป่ะแต่ว่าจริงๆแปลกนะถ้าเกิดเป็น9โพดำอ่ะด้วยความที่เราสามารถเบสได้ด้วยทั้ง2 flush draw เราแอบใช้ไซส์เล็กลงมาหน่อยเพราะว่าไพ่ที่คู่ต่อสู้จะ continue ก็มากขึ้นใช่ไหมแต่พอมันเป็น rainbow 9เงี้ยเขามีแค่ flush draw ที่ continue ดังนั้น you get more folds overall so you actually use a bigger size อะไรประมาณนี้ครับแล้วพี่แบบว่าได้ consider เรื่องของ overbet turn อะไรอย่างงี้ไหมส่วนใหญ่เขาจะ overbet กันถ้าเกิดว่า heads up มากกว่าเพราะว่า motivate ใช่เพราะว่าจริงๆเวลา heads up ไพ่ที่เราใช้ bluff บางไพ่มันจะ low equity เวลามันเป็น low equity bluff บางทีเราอยากที่จะใช้
ไม่บางทีถ้าเกิด low equity bluff เจอ range ที่สามารถหมอบไปเยอะเราจะใช้ไซส์ใหญ่ขึ้นแต่เวลาเรา bluff multi-way เราจะไม่ค่อยมี low equity bluff คือแบบเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าส่วนใหญ่ bluff ที่ผมมีคือ high equity bluff หมดเลยนะเป็น half flush flush draw อาจจะแบบ18โพธิ์ดำอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังเป็น open ender ถูกไหมใช่ไหมอะไรประมาณนี้แล้วส่วนใหญ่ที่ผมพูดก็จะเป็นพวก flush draw ที่ประมาณที่เช็ค back flop อะไรเงี้ยแล้วอาจจะเริ่ม bluff ace queen เพราะมันบล็อกคู่ A กับ king queen แต่ว่า ace queen นี่ผมจะ bluff ผมอาจจะอยากให้มันมีหัวใจเพราะว่ามันบล็อกมันบล็อก call แต่นี่แต่ว่ามันก็พูดยากเพราะไพ่วันนั้นบางทีผมก็เบสตั้งแต่ฟลอปแล้วอยากให้6ผู้7ผู้8หมอบมาไม่เป็นไรแต่คราวนี้ river มันเป็นสปอร์ตที่น่าสนใจแต่ chance เขา lead เอาผมนี่ไม่เป็น150%ผมจะเบส150,000ผมพูดผิดเบสถ้าพอร์ตนั่นแหละเพราะว่าผมอยากเบสสเตรทเหมือนกันผมว่าสเตรทมันก็เวิร์สแค่พอร์ตไม่ได้เวิร์สโอเวอร์เบสหรอกแต่ว่าแต่พอเขา lead อย่างเงี้ยผมว่าไพ่ chance ไม่ควร lead river ครับถ้าเกิดเขามีถ้าสมมติเขา complete flush เขาควรจะ lead induce ไหมผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ flush เขาควร lead อะไรผมว่าเขาอาจจะควร lead set 9เพราะว่าเขา unblock king ที่จะคอเขา king 9มันแทบที่จะไม่บล็อกอะไรเลยเพราะไพ่ที่ผมบอกก็คือแบบเขาบล็อกไพ่ที่ผมจะแบบ worst hand ด้วยซ้ำแบบ king 10ล้ำตัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือไพ่เขาควรที่เป็นไพ่ที่แบบอยากให้ผม bluff หรือว่าเช็คโฟร์คราวนี้พอเขา lead อย่างเงี้ยใช่เขามี flush ได้แบบนัด flush แต่ส่วนใหญ่ lead ทรงเนี้ยผมรู้สึกว่า small flush เล่นท่านี้กินไม่เต็มคือ small flush เล่นเป็นเช็คคอดีกว่าถ้าเกิดว่าเจอไซส์ใหญ่หรือว่า lead ใหญ่ไปเลยดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าเขาสามารถมีไซส์ lead ใหญ่ได้นะแบบบอร์ดนี้มันเป็นแบบบอร์ด changing river อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอเขา lead ใหญ่ผมก็รู้สึกอาจจะเป็นเซตอาจจะเป็น flush บางอันใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่ flush ใหญ่ๆก็น่าจะเป็นนัด flushใช่เขาต้องมองว่านัด flush เขามีอะไรบ้างได้บ้างนัด flush ที่เขาน่าจะ flush แบบ small blind ที่ไม่ก็อาจจะมีได้เกือบหมดนั่นแหละแต่ว่าหมดใช่แต่ว่าผมว่าเวลาที่เขาจะ lead small อ่ะเขาจะไม่อยากมี flush ใหญ่2ตัวก็คือถ้าเกิดเขามี ace jack หัวใจผมว่าเขาน่าจะเช็คเขาน่าเพราะเขา bet small เพื่อให้ผมมีสิทธิ์บางทียังเลสสเตทอยู่ยังเลสฝัดกลางๆอยู่แล้วเขาจะได้โปรเบทชาร์กมาแต่ว่าตอนที่ผมไพ่ผมคอมโบมันค่อนข้างดีอยู่แล้วเพราะผมบล็อกผมมีคู่10เดี๋ยวมารีวิวผมมีคู่10เพราะว่านี่คือโอ้โหดิบล็อกทั้งสเตทบล็อกทั้ง flash แล้วไพ่แชนจริงๆเขายังมีสเตทได้อยู่นะแล้วไพ่สเตทที่ always เพราะเขามีคน behind ว่าแต่ไพ่สเตทที่ always calls the turn and calls river is like Queen 10 with a heart ใช่ or Queen 10 of hearts แล้วผมก็แต่ไพ่ผมมีหลายอย่างมันบล็อกพวกแบบ A10 ซูทใช่ไหมใช่ Jack 10ซูท19ซูทพวกนี้ continue turn หมดแน่นอนก็10 Queen ใช่แล้วก็ถ้าเกิดอยู่คิดดีๆจริงๆไพ่ที่เขา comfortably check call turn ที่เป็น flush draw มันต้องเป็น flush draw ที่มัน either เป็น high equity draw แบบ combo draw หรือ pair plus flush draw 10หัวใจบล็อกหมดเลยบล็อกแจ็ค10ใช่19ไพ่พวกนี้ไม่ได้มันไม่ได้เหมาะที่จะรีเทิร์นหรือว่าเช็คเรสเทิร์นหรือว่าบางไพ่ที่เขาควรที่จะเช็คเรสเทิร์นอาจจะเป็นไพ่แบบพวกอะไรผมไม่รู้6 7หัวใจด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบ8 7หัวใจที่แบบต้องเช็คคอร์เทิร์นแต่มันถ้าเกิดไม่ติดหัวใจก็คือแพ้เลยใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าพอไพ่ผมเนี่ยค่อนข้างแบบเบสคอมโบที่จะบล็อกก็เลยบล็อกจริงๆผมมีแผนที่จะบล็อกตั้งแต่เธอแหละผมอยากที่จะเบสไซส์ใหญ่เพื่อให้บิ๊กไบลน์หมอบแจ็คแล้วกำลังคิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนคอก็แล้วแต่ว่าใครคออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบกึ่ง value bet slash bluff ที่แบบที่ผมพูดนะคือผมเบสเทิร์นไปถ้าเกิดว่าชิดบิ๊กเช็คคอผมจะเช็คแบ็คริเวอร์นะไพ่เนี่ยเพราะผมคิดว่าผมชนะ A คือ A9 หัวใจ A แมมหัวใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น chance หรือว่าบิ๊กไบลน์นี่คนคอผมจะบลัฟไพ่ในบลัฟเทิร์นอินทูบลัฟใช่เพราะว่าเดนเขาดูอาจจะมีสตองแฮนด์มากกว่ามีเป็นคิงเป็นอะไรได้ใช่เป็นแบบควีนแจ็คมันเป็นคิงเป็นแบบ9เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าชิดวิกไม่มีสตองแฮนด์แต่ว่าสตองแฮนด์ของชิดวิกเนี่ยควรจะเบ็ดสักทีแต่เขาเช็คมา2ทีแล้วก็ทรงมันอาจจะยังไม่ใช่คิงไม่ใช่แจ็คหรือว่าเราอาจจะ eliminate แบบว่าlike let's say strong hand ของ chance ตั้งแต่ turn เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด chance สมมติ let's say เขาเช็คจนติดเซต9เขาต้อง raise turn ไหมไม่จริงๆพวกมันดีมากอันนี้จริงๆไพ่ chance แต่อยู่ในสปอตที่เล่นยากเพราะว่าไพ่เดียวที่ chance ควร raise turn สปอตนี้นะคือ queen 10คือนัดเลยใช่แล้วถ้าเกิดเขาจะ play racing range นะก็คือว่า queen 10แล้วอาจจะเป็นพวกแบบ10x queen x of hearts ที่เขาจะมีได้ queen 9 of hearts อะไรแต่ว่าด้วยความที่ range มันค่อนข้างที่ narrow มากอ่ะจริงๆเล่นเบรนเป็น pure call ไปเลยดีกว่าเพราะการที่ยูคอร์ถึงแม้ด้วยคุณผิวทำยังเปิดโอกาสให้ Big Blind ตามมาด้วยไพ่ที่ไม่ได้ใหญ่มากอาจจะ King Queen Big Blind ต้องคอ Two Pair Big Blind คออยู่แล้วมันก็อาจจะเปิด opportunity ให้ชิดวิกยังเช็คเรสบางแฮนด์ด้วยเขาอาจจะมีสปอตนี้พูดตรงๆนะผมว่าด้วยความที่เขาเป็นชิดวิกเขาอาจจะมีแบบเซตแจ็คได้อยู่เพื่อที่เนี่ยก็
เขาเรสเขาก็ไม่ได้ value เต็มจากไอ้ไพ่พวกนี้ด้วยแต่มันส่วนใหญ่มันอยู่ที่แบบด้วยความที่มี big blind behind เราอยากให้ big blind continue ด้วยครับ คือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย2คู่ที่เทิร์นของแชนส์เนี่ยมันก็ใหญ่แล้วแต่ด้วยสแต็กที่มันดีมาก ใช่ คือแล้วบอกว่าริเวอร์มันมีริเวอร์ที่แย่ๆได้อีกเยอะหนึ่งเรามี river ที่ทำให้ hand เรา devalue เยอะด้วยแล้วก็2ก็คือที่ผมพูดอะ threshold 100ผมไม่รู้ว่า120 140 บิกที่มันไม่ใช่ two pair มันคือ straight กับ flush ใหญ่ๆถ้าเกิด flush มา river ครับใช่แล้วที่สิ่งที่น่าพูดถึงอย่างนึงก็คือraise sizing ของพี่บุญนาที่ river chance bet 30,000 นิดๆในพอร์ต 150,000 ที่ raise เข้าพอร์ตอะเกินนะเนี่ยใช่แต่เกิดเทียบเบ็ดใส่เบ็ดเขาไปเราแล้วมันก็เท่ากับพอร์ตหรือว่าต่ำกว่าพอร์ตนิดนึงแต่ว่าจริงๆถ้าเกิด river มันเป็น big 3นะพี่อาจจะเสียเยอะกว่านี้เพราะว่าเขาจะคอไม่เขาเช็คแล้วพี่อาจจะเป็นแบบ150%พอร์ตอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่าเราอยากให้ big blind หมอบ king หมอบ jack บางทีคนที่บ้านคิดว่าทำไงเขาหมอบ king นะก็นี่แหละตุ่มท่านี้ตุ่มเจอเดือดเบ็ด80จะคงจะคอถ้ามันเป็นบิ๊ก3เขาอาจจะเช็คแล้วเขาก็รอเช็คคอแหละใช่แต่ว่าเพราะเขามี2กุ้งไงแล้วเขาไม่แล้วไพ่เขาดีสุดที่เช็คคอด้วยว่าเขาบล็อกเซต9ก็คือบล็อกไวคอมโบใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าเดซเซว่าถ้าเขามีแบบคิงควีนอะไรก็คือหรือว่ามีแบบแจ็คอะไรสักอย่างหรือว่าถ้าเกิดเขาหมอบแล้วบิ๊กบลายคอมาแล้วบิ๊กบลายเป็นคิง8อย่างเงี้ยพี่อาจจะเป็นแบบ150ถึงแบบ200%ไม่รู้ว่าอินเกมมันแล้วแต่ว่าบางทีเราเล่นโป๊กเกอร์นี่นะมันอยู่ที่เราอ่านคู่ต่อสู้ด้วยบางทีตอนเทิร์นเขาอาจจะคิดนานหรือว่ามีแอคชั่นบางอย่างทำให้ผมคิดว่าเขาน่าจะถือเรนจ์ไพ่ประมาณไหนแล้วบางที sizing river เราผมก็จะเลือก sizing ที่ผมคิดว่ามัน legal คือว่ามัน make sense ที่จะ bet แต่ว่าคำว่า legal คือทุก bet size มันมี EV gain EV loss ถึงว่าทุกอันที่มัน plus EV เราสามารถเลือกได้หมดแล้วก็อาจจะเลือก size ที่ผมคิดว่าผม target best result เจอคู่ต่อสู้ผมนี่แหละ based on what he does แบบ on the turn อะไรอย่างเงี้ยโอเคผมว่าเราน่าจะอยากมารีแคปแฮนด์นี้ซะหน่อยนะแค่แฮนด์แรกก็มันแล้วนะแฮนด์แรกก็โหยาวนานเลยก็มันแล้วจดเลคเชอร์กันครึ่งเล่มจริงๆผมไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้เห็นทั้งหมดแต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแฮนด์ที่จะมาเนี่ยมันมีหลายแฮนด์ที่เป็นฟลอปเทิร์นริเวอร์ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าสนใจส่วนใหญ่บางทีเราเห็นแค่พรีฟลอปอย่างเงี้ยคือพรีฟลอปจริงๆน่าสนใจสุดผมว่ามันเป็นช่วง ICM stage ละถ้าเกิดเป็นช่วงไอ้ดิฟครับฟลอปเทิร์นริเวอร์สนุกนะใช่เพราะเล่นโพสต์เรามารีแคปแฮนด์นี้ผมว่าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าพอมันดีฟสแต็กเนี่ยอย่างรีแคปแรกเลยคือพรีฟลอปก็คือว่าพี่บรรณัฐเลือกที่จะเฮ้ยin position อยู่บัตทอนตำแหน่งที่ดีที่สุดด้วยคือไพ่ผมคู่10มันมิกซ์อยู่แล้วมันมิกซ์อยู่แล้วมันตีไปได้มันคอได้แต่ว่าถ้าเกิดเรา50วิเราคัมสมมุติตีไปแล้วก็คอแจมเพราะว่าเขาต้องแจมคู่8คู่9ใช่มั้ยจากเดฟเนี่ยเขามีคู่แจ็คเขายังไม่โฟร์เบทเลยเพราะว่าเขาเก็ตอินไม่ได้แต่คราวเนี้ยเราอยากที่จะทำให้พอร์ตมันใหญ่แล้วเล่นกับชีวิตโพสต์ฟลอปขนาดนั้นไหมดิสดีผมก็คิดว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆกันแล้วคือเราถ้าเกิดอยากเล่นฟรีเบทพอร์ตผมอยากเลือกแฮนด์คลาสที่ต่างกว่านี้มากกว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันดีที่จะฟลัดพวกคู่ค่อนข้างใหญ่ที่เราไม่สามารถที่จะเก็ตอินได้คือเพราะว่าสปอร์ตเนี้ยบัตเทิลคัทออฟใช่ไหมดิคือแบบคู่ควีนคือเดรชโชดังนั้นพวกคู่แจ็คคู่10 9ผมรู้สึกว่ามันไพ่ดีที่ฟลัดอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งคืออยู่สามารถเซตโอเวอร์เซตบลายน์ได้ถ้าเกิดเราตีเบทไปพวกนี้เขาต้องหมอบพวกคู่9ต่ำบลายหมดแต่ว่าเราคอมันเนี่ย small blind กับ big blind หมอบคู่อะไรไม่ได้เลยนะแล้วมันตกปุ๊บ10-2-3เจอเซต2เซต3นี่เราก็อะไรเงี้ยคำว่า threshold ของพี่บุญนัทก็คือว่าเขาเรียกว่า hand ขอบอาการขอบล่างเขาบอกว่าแทนที่คือจะ get in ได้ก็คือเป็นคู่ queen ก็คือแบบว่าขอบล่างที่จะพร้อมจะ get in แบบ100กว่า big blind ตรงนี้ก็คือต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือคิดว่ามันอาจจะไม่ comfortable ขนาดนั้นที่จะ get in ก็เลยเลือกที่จะเอา flat ไปมันก็ happy แล้วเหลือ hand ที่แย่ๆกว่าของคนอื่นที่ก็มีเยอะมากๆที่จะแย่กว่าคู่10ตรงเนี้ยในซอบายกับบิ๊กบายให้เขาแฟตตามก็สามารถคูลเขาได้ด้วยครับทีนี้ additional question คืออยากรู้ว่าแล้ว king 9 suited ที่ small blind ของ chance นี่คือ standard ไหมคือเขาจะ mix squeeze กับ flat ก็จริงๆส่วนใหญ่ที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเกิดยิ่งดีว่าเรายิ่งอยากได้มีไพ่ที่ทำ flush ได้คือไพ่ chance ก็เป็นหนึ่งใน prime candidate ที่ผมพูดผมว่าน่าจะ squeeze เยอะนะสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวเช็คทีหลังอะไรเพราะว่าเวลามีคน flat behind ที่ผมบอกผมมาจะมีพวก offsuit king x เยอะแบบ king jack king queen คนแรกก็สามารถมีได้เยอะการที่เขา squeeze เนี่ยคนแรกต้องบอก ace jack off นะต้องบอก king queen off พวกนี้ต้องบอกพวก offsuit high card ใช่ดังนั้น you get ที่เขาเรียกว่า clearance ก็คือว่าทำให้ไพ่ที่สามารถติด top pair อยู่ที่ติดคือเขาคอสปอร์ตเนี่ยติด king มาเขาอาจจะแพ้ king queen คือ jack king 10คือ unless แบบพวกพี่ซูทเนี่ยต้องเพียวหมอหมดนะแล้วไพ่เขาส่วนใหญ่เจอเรนพี่ที่จะคออย่างเงี้ยไพ่เขาไม่ค่อยโดนนมเนีย
เพราะพี่จะขอเขาจะเป็นพวก A Jack Suit A Queen กับคู่เล็กกับคู่9ดังนั้นไพ่เขาดีกว่าที่จะ play heads up เข้าใจไหมก็เอาง่ายๆว่า3 bet king 9ซูไปเลยเขาสามารถทำให้ king ที่ดีกว่าหมอบได้ ใช่นะครับเพราะว่ากับ happy fat ไปเนี่ย king ตกมาสมมติ king ตกแล้วมันตัวล่างมันโล้นเนี่ยเขาไม่ได้เซฟขนาดนั้นที่จะเล่นใช่แล้วคือเขาเอา position หน่อยถ้าเกิด in position ผมเลือกที่จะ flat มากกว่าแบบที่ผมพูดเนี่ยแล้วการที่เขา squeeze มันก็มีเหตุผลนึงก็คือว่า big blind สามารถ squeeze ไม่ได้ละสมมติเรา flat ไปแล้วเราไม่มี A ด้วยไพ่ส่วนใหญ่ที่ big blind ใช้ squeeze เยอะสุดคือ A ถูกไหมใช่จริงๆ spot เนี่ย safe กว่าที่จะ flat A 9diamond ด้วยซ้ำ1โดน squeeze น้อยกว่า2คือเป็นไพ่ที่สามารถ make nut flush ได้เล่น motivate ดีกว่าการที่เรามี king 9เรายังไม่ได้ make nut flush ได้แต่มันก็ยัง make flush ได้แต่ว่าเข้าใจไหมมันก็เป็นไพ่ที่ไม่นัดอยู่ดีใช่มันก็ดีกว่าที่แต่ยิ่งพอดีมากๆเนี่ยเราอยากได้ยิ่งนัดมันก็ยิ่งไฮผมคิดว่าสปอร์ตเนี้ยถ้าเกิดเรารันซิมเนี่ยผมว่า king 9ลำตัดน่าจะ squeeze บ่อยกว่า flat สปอร์ตนี้นะครับในมุมมองผมครับโอเคก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างโอ้โหไฮเลเวลนะแล้วก็ซับซ้อนตึงเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยคู่10มีโชว์ดาว value แต่จริงมันก็เหมือนเป็นเฟกโชว์ดาวเนาะครับผมว่าสองสปอร์ตที่น่าสนใจสำหรับคนดูก็อาจจะเป็นแบบคู่10อาจจะไม่ได้จุดเบ็ดพี่ฟลอปอาจจะไม่ใช่เบ็ดแล้วก็2คู่โหคิง9ไม่เลสหรอไม่อะไรหรอถ้าเป็นคนดูจะคิดว่าโห2คู่นี่แค่เทิร์นยังไม่หลีดหรอยังเช็คยังอะไรหรออะไรเงี้ยนี่คือเป็นท้ายสุดเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าเทิร์นจริงๆแล้วชิดวิกก็ยังมีแฮนด์สตรองที่เช็คได้รวมถึงพี่ปุณณัทก็ยังมีแฮนด์สตรองที่เช็คแล้วก็เทิร์นมันก็เป็นคอมพิวสเตทด้วยเขาดีฟสแต็กขนาดนั้น2คู่เขาไม่ได้มีสเตทเขาไม่ได้มีอะไรไพ่ผมมีไพ่2จะบอกก็จริงแต่ว่าไพ่ผมส่วนใหญ่ที่เบสเทิร์นอะถ้าเกิด value bet นะครับมันน่าจะใหญ่กว่า king 9ด้วยซ้ำคือมันจะเป็นที่ผมบอก queen 10 set 9คือ main value hand set 9แล้วคือเขาก็แล้วก็อาจจะเป็นพวก king 10 set 9ซึ่งเขา double block ไพ่ที่เป็น big pass ของเมนออกมาใช่ไหมก็จะเห็นว่ามันยากนะเวลาเล่น multi way ใน high stake แบบนี้ทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้าสู่แฮนด์ต่อไปคุณนะสมมุตินะเมื่อสักครู่พี่เบสเทิร์นchance call แล้วมีคนหนึ่ง call มา big blind หรือ shit big let's say someone call มากลายเป็น three way ที่ river พี่ยังจะเทิร์นคู่10อันเนี้ยเป็น into a bluff อีกไหมถ้ามีบัฟจะบัฟ2คนไหมผมยิ่งจะ bluff นะเพราะผมคิดว่ามัน1คือมันดู strong กว่า2คือ motivate เราต้องเลือกเราต้องมี bluff บ้างแล้วผมว่า motivate เราไม่ควร bluff 9ละเราไม่ควร bluff พวกคู่พวกอะไรเนี่ยเราควร bluff ไพ่ที่ block nut เลยเอาง่ายๆคือเรายัง bluff แต่เราก็เลือกแฮนด์มากขึ้นใช่เราจะ buff น้อยลงก็คือ buff น้อยลงแต่ว่าเวลาเรา buff เราต้องเลือกคอมโบที่แบบ selective มากขึ้นแล้วเป็นผมอาจจะเบสประมาณถ้าเกิดนี่คอเลขคนหนึ่งคอใช่ไหมอาจจะเบสประมาณแบบ 120% พอเลยก็ไซส์จากที่150พอมีคนเพิ่มก็ลดลงมาหน่อยด้วยนะโอเคนี่ก็คือแฮนด์แรกนะฮะผมว่าที่น่าสนใจก็คือเปิดแฮนด์ต่อไปเลยก็ได้ครับก็คือแบบโหพี่บุญนัทอยากให้ผู้ชมทางบ้านสังเกตก็คือพี่บุญนัทนี่มีมันไม่ได้แค่คิดว่าแฮนด์นี้จะทำอะไรเขาคิดตลอดเลยว่าถ้าเขามีแฮนด์นี้อีกฝ่ายจะมีแฮนด์อะไรมันคือมันคิดไว้หลายเลเวลมาคิดทั้งเรนจ์นะครับไม่ได้คิดแค่แฮนด์ที่เราถือและดีละที่แฮนด์นี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราพูดถึง threshold ในการเล่น pre-flop ครับอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า1ทำไม position สำคัญแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู strategy เขาพี่อันนี้คือดีฟมากๆเลยเนี่ยนี่กี่บิ๊กเนี่ยอันนี้100ไม่ต้องดูของเขาล้านหนึ่งใช่ไหมล้านหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ130ป่ะเพราะเขาเปิด pre ประมาณ130ปีคราวเนี้ยที่ผมพูด inposition สมมติฟลายเยอะกว่าแต่คราวเนี้ยเห็นไหมคน behind พี่คือ chance แล้วเขามีปุ่มพี่เลยคิดว่าถ้าเกิดพี่จะ continue บางไพ่ที่ไม่ comfortable ที่จะเล่น multi way ขนาดนั้นเลยหรือว่าบางพี่ถ้าพี่มี agent พี่จะ flat เพราะถ้าเขา squeeze พี่ยังขอได้แล้วพี่ก็ comfortable ที่จะเล่น multi way ถูกไหมพี่เลือกที่จะตีเบสมากขึ้นถ้าเกิดพี่เป็นปุ่มเงี้ยเจอ plus one ace jack พี่จะแค่คอนะแล้วพี่จะแปลกมากแล้วพี่จะเลือกตีเบสไพ่ที่พี่เคลียร์ ax เขาที่ดีกว่าพี่หมอบไพ่ a3 a4 ซูพี่จะเริ่มตีเบสเยอะแล้วพี่จะเริ่ม flat ไอ้พวกเนี้ยแต่ด้วยความที่มันมีคน behind โหแค่นี้ก็คือต่างกันแค่1ตำแหน่งคือเอาง่ายๆว่ามันมีก็คือตอนนี้ตำแหน่งของเราที่คัทออฟเนี่ยมันยังมีอีกคนนึงที่บัตทอนซึ่งเขามีโอกาสที่จะแฟลตเหมือนกันและด้วยความที่มันตลกก็คือว่าเหตุผลที่เราเลือกคอมโบเนี่ยคัทออฟเพราะว่าเราอยากที่จะบล็อก4 bet ของ
บัตเทิลด้วยคือบัตเทิลเจอผมตีเบนเนี่ยเขาไม่มีโคคอหรอกดีขนาดเนี่ยเจอเวียร่า บล็อกบล็อกโค คือจริงๆมี A ก็คือมันก็บล็อกเวียร่าโฟเบตอยู่แล้วแหละ A นี่ไม่สำคัญแต่ไซด์การ์ดเนี่ยสำคัญผมว่าคัตออฟดีกว่าที่จะยูสเอสแจ็คออฟด้วยซ้ำเพราะว่าไพ่ที่ชานจะโคโฟก็จะเป็นแจ็คเอสแจ็คซูดหรือผมว่าเมนบลัฟเขาเลยนะคือคิงแจ็คซูดเพราะว่าไพ่เขาจะให้คิงควีนออฟมอบเอควีนออฟมอบดังนั้นมีผมว่ามีแจ็คกับค่อนข้างดีแล้วคราวนี้ที่ผมพูดถึงตัวโชว์เรามีกินบิ๊กดิฟนะ100เท่าไหร่130เขาเลือกแค่คอเห็นไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาโฟเบสมาเนี่ยแล้วผมแบบผมแล้วพี่5เบ็ดหรือว่าเก็ตดีไม่ได้นะใช่ไหม100กว่าใช่แล้วคือไพ่เขามันยังแบบเหมือนเล่นง่ายในหลายๆฟลอปเพราะเขามีสูตรตรงนี้ด้วยครับเขายังมีเพลย์เรตี้พอฟลอปถึงแม้จะแล้วบลัฟพี่ส่วนใหญ่อ่ะจะมีไม่ A ก็คิงในมือแล้วล่ะเจอ early position นะเขาก็อยากที่จะคีปดอมิเนตได้แทนเซนผมเชื่อว่าสปอร์ตเนี่ยผมไม่รู้ผมกำลังคิดว่าสูตรกับออฟสูตรเขาน่าจะโฟเบตอะไรมากกว่ากันผมว่าเขาน่าจะโฟเบตออฟสูตรมากกว่านะเชานะผมก็คิดเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าถูกป่ะนะเพราะว่าเวลาดีมากบางทีเราอยากมีไพ่ที่มี equity ไงแต่ผมคิดว่าบางทีถ้าเขาโฟเบตมาเนี่ยเขาอยากให้อาชีพโฟข้างเยอะแล้วก็ผมเองอาจจะต้องหมอบเยอะป่ะดังนั้นอาจจะอยากโฟเบตออฟสูตรมากกว่าป่ะอันนี้เราไม่แน่ใจนี่เราแค่พูดผมคิดว่าอย่างนั้นเหตุผลที่เราปรึกษากันดีเพราะบางทีเราได้มีเรามีอินพุตในเชิงของว่าเฮ้ยทำไมเราถึงคิดเราควรทำอะไรแต่อย่างน้อย every input ที่เรามีมันมีเหตุผลไงเรานี่เกมบนโป๊กเกอร์มันสนุกกันมากเราสามารถคิดตามได้เลยว่าทำไมมันทำยังไงพี่มนัสบอกว่าเมื่อกี้ถ้าโฟเบตไปเนี่ยโอเคพี่มนัสอาจจะไม่ได้มีแฮนด์เยอะขนาดที่จะแฟตโฟเบตทีนึงเพราะถ้าเกิดอยู่คิดดีๆอ่ะไพ่พี่บางอันที่พี่โฟเบตไปแล้วพี่ต้องหมอบเยอะนะครับใช่ไหมแบบพวกไพ่ซูท A ที่เป็นแบบสมมติ A8 A7 ซูทอะไรที่มันทำสเตรทไม่ได้พี่ต้องหมอบหมดนะพี่อาจจะคอ A5 ซูทก็ทำสเตรทได้อะไรเงี้ยแต่พวกซูทเต็ดคอนเนคเตอร์มันที่พี่เลือกที่จะตีไปตั้งแต่แรกบอก65พวกนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคิดดีๆที่พี่พูดอ่ะพี่ไม่ได้มีคู่เยอะนะคู่10คู่9พี่ยังแฟลตเยอะเลยดังนั้นเวลาเข้าโฟเบตบางทีมันก็ทำให้บางทีแบบมันก็เคลียร์เอาไอ้ตรงนี้ค่อนข้างครับก็คือข่าวที่แคปเผื่อคนดูไม่ทันก็คือเอาง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า A King Off เนี่ยพี่บรรณัฐบอกว่าโหยจะโฟเบตดิฟแซกแล้วก็อยากมีแฮนด์ที่มี High Equity เล่นต่อแล้วออฟสูตรมันก็ดูไม่มีแต่ก็พูดต่อกันว่าเฮ้ยโฟเบตไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะแฟตโฟเบตขนาดนั้นฉะนั้นแล้ว A King Off เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มาจะเคลียร์จบเลยเทคพอร์ตเลยก็ได้แล้วก็ A King Suit นี่ก็มาเล่นไว้เพราะมันเล่นพอร์ตฟอร์มดีมีฟัดดอด้วยแล้วก็ยังเก็บแฮนด์ที่โดมิเนตของพี่บุญนัทไว้ King Jack King Queen Off พี่บุญนัท Jack Off King Queen Off อะไรอย่างนี้ไว้ครับแล้ว A8 ซูท A7 ซูทอะไรอย่างนี้ก็ได้คราวนี้ฟลอปมันก็ค่อนข้าง simple นะมันเป็น true broadway โดยเฉพาะ flop rainbow มัน very good for institution แบบ Queen 17คือไพ่เขาที่ open แล้วก็ call 3 bet เนี่ยมันก็เราก็รู้ไม่กี่ประเทศมีพวกไพ่ suited broadway suited ace x เยอะๆ some suited connector ซึ่งอาจจะ19ซูทอะไรพวกนี้เขามีนะแล้วก็เขาจะมีส่วนใหญ่เป็นคู่ไหมคู่ส่วนใหญ่เขาเปิดดีขนาดอันเดียวกันมีได้ทั้งคู่5คู่6คู่7คู่8คู่9เราบอร์ดเนี่ยเขาต้องหมอบแทบทุกอันเลยเนาะใช่ไหมคู่9เราก็ต้องหมอบเพราะมันมีเขาเรียกว่า reverse implied loss บางทีติดเซต9ไปเจอ king jack ก็ตายเลยคราวเนี้ยผมคิดไปแล้วว่าคอมโบผมถึงแม้เทิร์นไม่เป็นหัวใจนะผมจะ barrel ต่อผมว่ามันดีอย่างนึงผมชอบที่ผมมีแจ็คดอกจิกอันนี้มันค่อนข้างที่จะ advance นะคือแจ็คดอกจิกเนี่ยคือไพ่คือเขาเพียวคอเอชแจ็คทุกคอมโบอยู่แล้วมันไม่ใช่แปลว่าเขาจะคอเอชแจ็คดอกจิกบนฟลอปแต่หมอบเอชแจ็คลำตัดเอชแจ็คโพดำบนฟลอปมันมีบางบอร์ดถ้าเกิดมันเป็นแบบ6-5-2แล้วพี่ซีเบตเนี่ยเขาอาจจะหมอบเอชแจ็คที่ไม่มีแบ็คดอร์ฟลัชดรอใช่ไหมแต่ว่าคอถ้าเกิดมีแบ็คดอร์ฟลัชดรอดังนั้นถ้าเกิดดูจะบลัฟเทิร์นบนเรนโบว์เทิร์นอย่างเงี้ยดูจะอยากใช้เรนโบว์คอมโบเพราะว่าให้อันบล็อกบักโดฟลัชดรอเขาอันนี้คือเขาแอดวานซ์นะแต่ในสปอร์ตเนี่ยเอแจ็คมันคอหมดฟลอปนะดังนั้นพี่ชอบแจ็คลำตัดแจ็คดอกจิกเพราะว่าพี่บล็อกควีนแจ็คดอกจิกที่จะคอเทิร์นแต่พี่ไม่บล็อกแจ็ค10ซูที่จะหมอบเทิร์นเข้าใจไหมคือเขามีแจ็ค10หัวใจได้แจ็ค10ลำตัดได้แจ็ค10โพดำได้การที่พี่แต่พี่ไม่ได้บล็อก 10x แต่พี่ไปบล็อกควีน x yes ดังนั้นถ้าเกิดพี่แจ็คลำตัดมันจะเป็น worst bluff on the turn เพราะพี่ไม่บล็อกควีนแจ็คซูแต่พี่จะไปบล็อกคือเป็นเรื่องของบล็อกเกอร์อันบล็อกเกอร์ที่แบบว่าเอาง่ายว่าเราบล็อกโอกาสที่เขาจะมีควีนแล้วเราก็ไม่บล็อกโอกาสเขามี10เลยเขามี10ให้เขาหมดเพราะว่า10เนี่ยเขาคอฟอบอยู่แล้วแหละใช่แล้วก็เขาจะคอแจ็ค10หัวใจแต่ว่าเขาจะหมอบแจ็ค10โพดามไม่แจ็ค10ไม่ฟลอปเขาไม่หมอบ10สักอันแต่ว่าเขาจะคอฟลอปแล้วหมอบเทิร์นเขาจะมีว่าที่เทิร์นเนี่ยพูดผิดที่เทิร์นเขาจะหมอบแจ็ค10ที่มันไม่ใช่หัวใจ yes ใช่ถูกครับแล้วการที่เรามี A หัวใจเนี่ยA of heart เนี่ยมันมี fundamental มันมี
เขาเรียกว่า property ของมันด้วยใช่ไหมพี่นัท จริงมีเอสพาสมันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเวลามันมีหลาย run out ที่เราสามารถ multi barrel ได้แบบถ้าเป็นหัวใจแล้วอีเวนหัวใจเทิร์นอย่างเงี้ยมันก็ easier ที่จะ bet เพราะว่าเราเบสไปเรารู้ว่าถึงแม้เขาคอมาริเวอร์เรายังมีไพ่ที่เราบลัฟได้คือหัวใจใช่ไหม ใช่ แล้วอย่างน้อยเขาก็เหมาะเอแจ็คฮาร์ดอ่ะคือบางทีถ้าเกิดเรามีเอโพดำจักดอกจีกับเทิร์นตกตัวเนี้ยบางทีบลัฟตั้งแอบหนาวๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยตอนเทิร์นอ่ะเอสำคัญเพราะว่าสมมติผมมีเอโพดำจักดอกจีกับเทิร์นเป็นแบบ3หัวใจอ่ะผมไม่กล้าบลัฟแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเรนที่เขาจะโฟร์เทิร์นคือA10 โพดำแล้วก็เอสแจ็คที่เขาจะเหมาะก็คือพวกเอแจ็คที่ไม่ใช่หัวใจคราวนี้เราอยากเขาเนี่ยเทิร์นเราอยากมีเอหัวใจหนึ่งคือเรา unblock fold ตอนเทิร์นสองเราบล็อกนัด block continuing range เราบล็อก continuing range แต่สองคือ after turn continue ที่เขา turn continue แล้วอ่ะเราสามารถ bluff river หัวใจได้ถ้าเกิดเรามีเอโพดำแจ็คเนี้ย river ตก5หัวใจยูก้าประจำเหรอเขาสามารถมีได้หมดเลยนะเอแจ็คหัวใจเอคิงหัวใจเอควีนหัวใจA10หัวใจแต่อันนี้ก็จริงๆแค่พี่แบรเรลเทิร์นก็น่าสนใจนะเพราะว่าบางคนหลายๆคนอ่ะซีเบดฟอบก็ยอมเทิร์นละใช่พี่ถึงบอกกันว่าเทิร์นว่าจะเลือกเทิร์นควรเลือกคอมโบที่ดีที่สุดครับคือ A หัวใจแจ็คหัวใจดีสุดลองมาก็จะเป็น AX แจ็คหัวใจพวกก็ยังบล็อกควีนแจ็คหัวใจแจ็คหัวใจอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ A King ไม่มีหัวใจก็ค่อนข้างดีถ้ารีแคปแบบง่ายๆให้คุณผู้ชมเผื่อฟังไม่ทันแล้วก็เอาง่ายๆก็คือถ้ามี A หัวใจอ่ะมันก็บล็อกที่เขาแบบโฟลต์พวก A ฝัดดอมาไม่ต้องโฟล์หรอกหรือว่าอะไรมาไม่ต้องโฟล์หรอกก็คือพวกกัตช็อตฝัดดอเลยที่จะมาเขาต้องมาคอฝัดดอต่ออยู่แล้วหรือว่าแพร์ plus ฝัดดอแบบA Queen หัวใจ A หัวใจอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างแอดวานซ์มากนะเพราะว่าจริงๆแฮนด์เนี่ยผมจำได้ว่าผมแคปไปถามพี่คุณนัทส่วนตัวด้วยแล้วคราวเนี้ยเทิร์นเราก็ต้องเริ่มคิดว่าแบบไพ่ที่เราจะ target ให้เขาเหมาะคืออะไร worst value hand ที่เราจะเบสคืออะไรเพราะพี่รู้สึกว่าให้สปอร์ตเนี่ย King Queen อ่ะอาจจะเป็น King Queen Jack อาจจะเช็คแบ็คแต่ King Queen อาจจะเป็นจริงๆสปอร์ตเนี่ยพี่คิดว่าพี่อ่ะอาจจะควรเล่น2ไซส์ก็คือว่ามันมีไซส์นึงที่ build around King Queen ที่ไม่มีหัวใจ Ace Queen กับ Set Queen ใช่ไหมเพราะเราบล็อกA continue ตรงนี้แล้วเราก็อยากที่จะทำให้ไพ่แบบ A10 indifferent อ่ะถูกไหมเราก็อาจจะเลือก2ไซส์คือ 80% กับ overbet 120ก็ง่ายๆคู่คิงคู่เอไพ่ที่ไม่บล็อกควีนอ่ะแล้วก็เซต10 yes ใช่ไหมแล้วแค่ที่มันคอมโบก็ค่อนข้างบาลานซ์เท่าไหร่เพราะว่าคู่คิงคู่เอก็ต้องกี่คอมโบถูกไหม What about King Jack off พี่ยัง King ยัง barrel 120ป่ะ King Jack off พี่ว่าเราอยากที่จะ match blocker ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพี่มี King Jack แล้วพี่แบบ double block queen อย่างเงี้ยพี่อาจจะโก120ถ้าเกิดพี่มี King Jack แล้วพี่บล็อก Queen พี่ถ้าเกิดพี่มี King Jack ที่แบบซูทไม่ดีอ่ะพี่อาจจะเป็น80แล้วก็ target แล้วก็โฮปว่าเขามี19ซูท A Jack off อะไรที่จะเหมาะอะไรเงี้ยแต่ว่า King Jack พี่ว่ามันก็ควร mix แหละจริงๆ King มันแปลกนะสปอนเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่มีแบบที่ King Jack หัวใจบางทีพี่อาจจะเช็คแบ็คหรือพี่รู้ละคอมโบ King Jack ที่พี่อาจจะเช็คแบ็คเยอะสุดอะคือที่ไม่มีหัวใจครับครับคือเราเบส King Jack ทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีหัวใจพี่ไม่ได้บล็อกโฟร์เขาไงใช่ไหมก็เขาคอนทินิวมากแต่ในอินเกมอะพี่รู้สึกว่าพี่จะเล่นแค่ไซส์เดียวคือถ้าเล่นไซส์เดียวพี่ว่าพอร์ตดีสุดก็ไอ้ฟิวส์มาเลยแล้วก็พี่อาจจะไม่เบส King Queen นะอาจจะเบสก็ worst ก็คือ Ace Queen นี่แหละก็เป็น Ace Queen คู่ King แล้วก็เซตไปใช่แล้วก็ King Jack ก็ไม่ได้เบส every King Jack ก็เป็นแฮนด์ที่น่าสนใจคิดดูสิว่าทำให้ Ace King suited ซึ่งเป็นพรีเมียมขนาดนี้ยังต้องแค่ flat 3 bet ที่ flop call flop แล้วจะต้องมาหมอบเธอทั้งนี้ยังเป็น base hand นะครับซึ่งผมว่า scenario เหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นใน high stake เนี่ยค่อนข้างบ่อยกับการที่แบบว่า outplay กันที่ flop ถูกไหมมีการแบบว่า out flop ไม่ใช่ out flop outplay กันแบบจริงๆมันก็ไม่ถึง outplay ขนาดหรอกแต่ว่ามันเป็นแค่ positional advantage ใน spot ที่เราได้บอร์ดที่ค่อนข้างดีสำหรับ in position ด้วยแล้วก็มันก็ครั้งนี้มันก็อยู่ที่ว่าเขาถือไพ่อะไรแล้วก็เราถือไพ่อะไรถูกไหมพี่อาจจะถือเอจักคอมโบอื่นที่พี่ไม่เบสเทิร์นก็ได้ก็อาจจะกินก็ได้พี่โชคดีที่เทิร์นเป็นหัวใจไงใช่เพราะผมกำลังคิดว่าเทิร์นเนี่ยก็มีหลายตัวที่ยิบยับเยอะแบบเมื่อกี้เทิร์นหัวใจเทิร์นดอกจิกผมเบสเพราะผมมีแจ็คดอกจิกแต่เทิร์นเป็น3โพดำอ่ะผมว่าผมได้ยอม What about let's say สมมติเป็นแทนเดิม scenario เดิมเลยพี่คอนฟิกเดิมเขาชาวเบร่า Ace King suited Open P3 bet A Jack off แต่ flop มาเป็นแบบlet's say 4-4-2 4-4 deuce อะไรเงี้ย4-4 deuce ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าดีใช่ไหมเพราะว่าเรามี better overpass หมดเขาไม่มีเขาไม่มีแต่ว่า
แล้วก็ 4x มันก็ค่อนข้างนิวทรัลคือเขามี540ซัม A40 A40 บางทีเขา full bed free ด้วยซ้ำเราก็มี A40 มี540เหมือนกั ใช่ๆๆ มันก็ค่อนข้างนิวทรัลนะดังนั้นบอร์ดที่จะไม่ดีสำหรับผมใช่ไหม678บอร์ด เซ็งเลยป่ะอย่างงี้ บอร์ดที่ผมมีเซตไม่ได้อะ 6-7-8 โมโนโทน เพราะว่าพี่นัทแฟดคู่5คู่6คู่7คู่8คู่9 แล้วก็19ดิสดีฟซูดนะไม่ควรที่จะตีเวทเพียวถ้าเกิดคัทออฟจริงๆตีเวทปุ่มยังดีกว่าเพราะว่ามึงมีโพซิชันที่ผมพูดนะว่าเราถ้าเราตีเวท19มากเกินไปอ่ะบัตเทิลนี่เล่นง่ายมากเลยนะบัตเทิลแค่ต้องหา ให้มาโฟเบทพี่ A ตัวนึงอะไรเงี้ย ใช่ อืม แล้วก็อีกอย่างนึง19ที่เราพูดกันดิสดีก็คือว่า1คือมันไม่ได้เมคนัสเตรทตัว A10 มาคิงควีนแจ็คก็ทิมหายถูกป่ะ ครับ มันไม่ได้เมคกูท็อปแพสแต่นั้นแล้วก็เราสามารถที่จะเจอ flash ที่ใหญ่กว่าได้เยอะมากๆเราไม่ได้บล็อกไอ้ตรงโซนคิงตรง A อะไรเลยเขาคอ A ฝัดอะไรก็ คิงควีนคิงแจ็คควีนแจ็คอะไรประมาณนี้ จริงๆ key takeaway จากแฮมเมื่อสักครู่นี้ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะผมชอบมากเลย โพซิชันก่อนเลยโพซิชันสำคัญมากถ้าเกิดพี่คนนั้นไม่มีโพซิชันน่ะอาจจะไม่สามารถทำให้ A King นั้นหมอบได้ยกตัวอย่างใช่โพซิชันสำคัญมากๆใช่แล้ว ก็จะไปบล็อกเกอร์อันบล็อกเกอร์ด้วยอันบล็อกเกอร์ด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้บล็อกอะไรบล็อกไพ่เท่าจะหมอบแล้วก็บล็อกบล็อกไพ่เท่าจะคอแล้วก็ไม่บล็อกไพ่เท่าจะหมอบใช่แล้วก็พี่บุญนัทเนี่ยคิดแบบว่าทั้งเรสเลยใช่คือเราบิวstrategy มาแล้วคือเมื่อกี้ไม่รู้ว่าพูดเร็วไปเปล่าแต่ว่าเราไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะบล็อก flush draw นะแต่ที่พี่พูดเราเลือกด้วยซ้ำว่าเราจะอยากบล็อกคู่ไหนไอ้แจ็คดอกจิกเนี่ยเราไปบล็อกควีนแต่ไม่บล็อกแจ็คเห็นไหมเราอยากที่จะไปบล็อกท็อปแพร์เราบล็อกควีนไม่บล็อก10เราอยากที่จะบล็อกท็อปแพร์ไม่บล็อกเซคันด์แพร์กลายเป็นว่าแต่ละไพ่แต่ละใบของเราโฮคาร์ดของเราเนี่ยเราอาจจะแบบสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าผมเองก็ต่างอาจจะคิดว่าเฮ้ย property ของมันคือเฮ้ยแฮนด์นี้เราจะไปทำนี้เราจะไปทำซูดเราจะไปทำบอร์ดเมื่อกี้ไพ่ที่จริงๆเหมาะที่จะ barrel turn เป็นนัดฟลัดดรอผมรู้สึกว่าไพ่แบบ A5 หัวใจอย่างเงี้ย A4 หัวใจยังดีกว่าที่จะเป็นAแจ็คหัวใจเลย1คือ Aแจ็คหัวใจมันบล็อกซัมโฟ2คือ Aแจ็คหัวใจมี slide showdown จากคิงแจ็คใช่ไหมแล้วก็บางที outposition เขาอาจจะเล่น check shuff surround ประมาณเซต7ดังนั้นถ้าเกิดเราเบสเอจะเข้าใจไปจริงๆเสียดาย equity โดนชับไปแล้วก็คือเราไม่สามารถที่จะแบบผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเบสต้องคอร์หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆเบสคอร์พวกแบบบางนัดฟลัดดอที่ไม่มีแจ็คดีกว่าเพราะยูยังชนะแจ็ค9หัวใจคิงแจ็คหัวใจได้คอมโบรอของเขาใช่คือเอแจ็คหัวใจมันชนะแค่98หัวใจป่ะใช่ไหมเอาง่ายๆเลยคือถ้าเราสมมติว่า A5 หัวใจเนี่ยเราเบสไปเนี่ยเขายังคอสมมติคิงแจ็คหัวใจแจ็ค9สมมติเขาคอแจ็ค9หัวใจเราไปแบบโดมิเนตฝัดดอเขาได้แล้วเราก็ไม่บล็อกโฟเขาด้วยพวกแบบเอจะแล้วก็คู่แจ็คใช่ไหมสมมติเขามีคู่แจ็คเนี่ยเขาต้องหมอบเธอนะเจอเบ็ดใหญ่ถูกป่ะคู่เอแจ็คมันก็แบบบล็อกคู่แจ็คเนี่ยA5มันไม่ได้บล็อกอะไรใช่ไหมใช่นี่เป็นอีพิโซดที่ทุกคนต้องตั้งใจดูให้ดีนี่คือกระพริบตาไม่ได้เลยนะเพราะว่าความรู้เน้นๆความรู้แน่นๆนะฮะเรื่องของบล็อกเกอร์แล้วก็เรื่องของ property ของการ์ดแต่ละใบการที่ซูดอย่างที่พี่นัทบอกถ้าเรามี A หัวใจดียังไงมีแจ็คออฟคลับดียังไงไม่ดียังไงให้แต่ละซูที่เราจะเลือกที่จะ barrel turn บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเห็น turn แบบนี้เรา give up ละแต่จริงๆแล้วมันยังมี opportunity ในการ double barrel อยู่เพราะว่าหลายๆคนอาจจะ under double barrel หรือบางคนอาจจะบล็อกมากเกินไปแบบโอ๊ยเทิร์นเลยมาแล้วก็หลับตาทุกหลับหูหลับตายัดหมดให้กูมีคู่ A คู่คิงกูมีเลเวลเลนกูยิงต่อพอเราต้องคิดว่าโหดีขนาดนี้เรามีควีนแจ็คที่เรากล้าใส่หมดแล้วถ้าเราไม่กล้าใส่หมดเราต้องดูให้วาโลเรนต์เราคืออะไรถ้าวาโลเรนต์เราคือเอสควีนพลัสอย่างเงี้ยเราไม่สามารถบล็อกคอมโบได้ก็คือที่น่าสนใจอันนึงคือที่เทิร์นเมื่อกี้พี่บุญนัทเลยยิงพอร์ตก็คือเหมือนกับคัดแล้วว่าจะ value อะไรจะ bluff อะไรแล้วซึ่งพี่บุญนัทที่พูดเมื่อกี้เนี่ยพี่บุญนัทพูดมาว่าเฮ้ย king queen เขาอาจจะเช็คก็ได้เพราะเขามองว่าการที่คือพี่บุญนัทยิงพอร์ตที่ king queen เนี่ยมันแทบจะไม่มี worst ที่จะ value คอมาแต่ A queen เนี่ยยิงไปมันยังมี king queen คอมาแล้วก็แน่นอนว่าพี่บุญนัทไม่อยากมี queen ตอน value เพราะว่าถ้าถือคู่ king คู่ A เนี่ยเขายังมี queen เน้นๆเนี่ยที่คอมานี่คือ key takeaway เลยนะ key takeaway ว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราแบบควีนละโหยัดเลยยัดไม่ใช่กันถ้าเรื่อง60 วิมันยัดได้ถูกไหมแต่นี่มันเราเล่น100เท่าไหร่100อย่างต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่มันดีมากๆสมมติถ้ามันแบบ40ใบ30ใบโอเคเลสเซนคิงควีนเราจะไปเบ็ดแจมนะฮะที่สำคัญก็คือที่พี่บุญนัทบอกไว้แล้วว่าเราต้อง prepare to empty the clip ด้วยก็คือต้องพร้อมที่จะ
bluff turn อ๋อเรื่อง bluff river ที่มัน favor เราด้วย ริเวอร์หัวใจพี่คิดเลยกูเลย ตายแล้ว เตรียมเสียบุลเลตอีกแล้ว แต่มันต้องเตรียมใจไว้นะตั้งแต่เทิร์นนะเพราะว่าการที่เรา barrel turn นี้เนี่ยแล้วถ้าเกิด river เป็นหัวใจอีก1 ใบแน่นอนล่ะมันก็เหลือไม่กี่ท่าละอาจจะแบบ มีท่าไหนบ้าง ริเวอร์ Overbet jam แจมอย่างเดียว แจมอย่างเดียวนะฮะหรือว่าถ้าเกิด river เป็นนัดก็ดีถ้าตก king มาก็ดี ตกคิงมันก็ แต่ริเวอร์ก็ตลกแล้วถ้าเกิดตัวหัวใจบรรลุเดผมมันคือฝัดอย่างเดียวอ่ะ ใช่ กับไพ่พวกไอ้ออฟสูตรที่มันมี A หัวใจตัวเดียวอ่ะ ครับ ผมว่าผมจริงๆตามเทอรี่มันอาจจะแจมคู่ A หัวใจได้นะแต่ว่าผมว่ามันแบบมันดีไปนิดนึง อืม เซตควีนเนี่ยผมเช็คแบ็กนะผมบอกให้ถ้าหัวใจตัวก็ อืม เพราะว่าถ้าเกิดดูดีเขาไอ้10มันไม่ใช่หัวใจใช่ไหม ใช่ ควีนไม่หัวใจ เขายังมี backdoor เขามีได้หมดเลยเนี่ยคิงสมมติเรามีเซตควีนแล้ว อืม โดยเพราะเราไม่มีควีนหัวใจนะเขามีเอควีนคิงควีนแจ็ค10คิง Every 10 ten แจ็คอะไร10 9หัวใจ A ใช่ 10หัวใจเขามีได้หมดเลยอ่ะ ใช่ ใช่ไหมครับ คือเอาง่ายๆว่าพอเรามีเซตควีนเนี่ยเอาจริงๆแล้วพอจะแจมริเวอร์ที่มันเป็นฝัดอะด้วยเนี่ย ใช่ เราแทบจะไม่ได้ ไม่รู้จักเวิ เวิ ร์ ร์ ส ส แท แท น นที่คอมาเพราะว่าเราก็บล็อกควีน เขา มาแล้ว แล้วเขา ด้วย เขาอาจจะคอเซตควีนคราวนี้เรามีเซตควีนเขาจะคอด้วยอะไรอ่ะ ใช่ ใช่ไหมแค่เซต10อย่างเงี้ยเหรอ ครับ ใช่ไหม คือมันจะเหลือไวลูแค่จากเซตของเขาอะที่เขาจะคอเซต ซึ่งมาอันฟาสเลเทิร์นด้วย ใช่ ซ้ำมันเขาอาจจะเช็คซับเทิร์น เอาละฮะนี่ก็คือ2แฮนด์นะครับของอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ อาจารย์หมอ อาจารย์หมอ อาจารย์หมอพออย่าอาจารย์ใหญ่ขอร้องเอาละ สอง ซี แผ่น พี่บุญนัททัวร์ลงท็อปแท็บ เป็น2แฮนด์ของอาจารย์หมอปูนัทในวันนี้นะครับที่พาแฮนด์จาก Triton มิเลียน Triton Millions มันเป็น มาให้ดูกัน จริงๆเป็นรายการที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้เล่นด้วยซ้ำนะ อืม มันใบมันสูงมากแล้วก็เป็นรายการพิเศษอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วกันที่ได้ไปเล่น ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็น2แฮนด์ที่เอามาแล้ว nice hand ทั้งคู่เลยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกเหมือนด้วยความที่มันใหญ่มากๆมั้งเราก็แบบเหมือนพยายามไม่กดดันตัวเองตอนผมเล่นอ่ะผมกลับไม่ได้กดดันมากนะเหมือนอยากเล่นให้มันสนุกมากกว่าแล้วก็อยากเล่นให้ดีมากกว่าเพราะเมื่อกี้พูดตอนแรกเห็นถามไงว่าเรื่องโรสเตทไฮเซตคือมันไม่มีไฮกว่านี้แล้ว นี่ไฮมาก แล้วประมาณ ไม่ ปี ไหว แล้วผ แล้ ม ว ก็ไม่คิดว่ามันจะไฮเท่านี้เพราะว่าแสนเหรียญเงินนี่มันห่างกันเยอะมากนะ ใช่ ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นรายการพิเศษมีเบรสเซตด้วยแล้วก็มีคนซัพพอร์ตเยอะแต่ผมก็รู้สึกว่าอยากเล่นให้เหมือนแบบได้คู่กับเต็นท์ด้วยที่เป็นทีมไทยแล้วก็รู้สึกว่าก็คือบอกเต็นท์เหมือนกันว่าให้คิดมันเหมือนทัวร์นาเมนต์ปกติเลยแบบเรามีโอกาสได้ดีได้มาเล่นก็คือเล่นให้เต็มที่ไปเลยก็จะเห็นได้ว่าการตัดสินใจในแต่ละสปอร์ตของพี่ปุณณัทเนี่ยถือว่า on point จริงๆนะจาก2แฮนด์ที่เรามาแน่นอนแหละว่าในทัวร์นาเมนต์นึงเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นเพอร์เฟกต์ได้ตลอดหรอกใช่แต่ว่าอย่างน้อยแฮนด์ที่เราเอามาให้ดูกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่หลายๆคนน่าจะได้คีย์เทคเอาไว้กลับไปค่อนข้างเยอะแล้วผมว่าที่สำคัญคือพี่บุญนัทก็คิดด้วยว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงด้วยนะแล้วคือเมื่อกี้ผมอาจจะดูดีกว่าปกติเพราะทั้ง2แฮนด์คือไพ่เขามีเรียนที่ต้องโปร ครับ ถ้าเกิดวีอาร์อาจมีเซตควีนเซต10ผมอาจจะดูเฮ้ยคุณนัททำอะไรพันหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยก็จะใช้คอนเซ็ปต์ก่อนก็คือว่ามีเหตุผลว่าทำไมถึงทำพูดถึง thought process ว่า บางที มีเหตุ เว ผล ลาร องรับ เขาหมอบแล้วก็ยิ่งดูเท่ไง เราเลือกแฮนด์มาดีจริงนะเนี่ยคุณผู้ชม มันก็มีทางที่จะไม่เวิร์กแต่ว่ามันโอกาสมันเวิร์กมากกว่าไม่เวิร์กอะไร ครับผมครับโอเคถ้าอย่างนั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็พบหมออินนะครับรายการรักษาปัญหาโป๊กเกอร์แบบมือโปรของเราก็หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่บุญนัทจริงๆนะครับที่มาเดี๋ยวมาดูกันว่าใน EP หน้าเขายังอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นโปรคนอื่นเดี๋ยว EP หน้าเราเชิญชาววีเอร่ามาแทนพูดถึงแค่เดียวกัน พูดถึงแค่เดียวกันเฮ้ยพี่บุญนัทเล่นยังไงเนี่ย จะบ้าเหรอจะไปเชิญเข้ามาได้ยังไงนะห่างกันไกลนะฮะก็ถ้าเกิดว่าถ้าคุณอยากสนับสนุนช่องเฮียตักแล้วก็รายการพบหมอออลินของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมปุ่ม super thanks ใต้คลิปนี้ได้นะครับพี่แชมป์ครับเอาล่ะก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพโป๊กเกอร์ที่แข็งแรง May the flop be with you นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับพบหมอออลินครับ